รับชมการทำงานของ CAT 320 G4 Next Generation ใหม่จาก CAT นะครับเครื่องยนต์ 4 สูบความเร็ว 145 แรงม้านะครับเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ระบบไม่มีหม้อน้ำนะไม่มีพัดลมในตัวเครื่องนะครับพัดลมแยกต่างหากนะครับผมรถขุดของทีมงานปรีชาจรดทรัพย์นะครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงการโยนดินขึ้นนะครับผมทำคูนะครับอันนี้ก็เลอะเทอะกันเลยทีเดียวนะครับเป็นดินเลนซะส่วนใหญ่ก็ทำงานนี้อยู่มาก็เข้าเดือนนะครับเป็นเดือนแล้วงานหน้าฝนก็จะทำยากลำบากหน่อยนะครับผมช่วงฝนตกก็เราก็ทำไม่ได้ตอนนี้ก็ตักเลนนะครับขึ้นมาตากไว้ข้างบนนะฮะแล้วก็ให้โกเบโก้ข้างบนนะตักขึ้นไปต่อดูความเร็วนะครับผมตรงกีความบรรจุอยู่ที่1 ลูกบาศก์เมตรนะครับผมเหมาะสำหรับการขุดเจาะนะฮะดินแข็งความแข็งแกร่งเนี่ยให้แคทเลยนะครับการกินน้ำมันนี่ก็ถือว่าโอเคนะฮะประหยัดน้ำมัน1 ถังเนี่ยใช้ได้ประมาณ2 วันนะฮะงานหนักๆโหมดที่ใช้ทำงานณเวลานี้ก็คือโหมดประหยัดพลังงานนะครับเพราะว่าเราตักดินเลนนะครับก็ใช้โหมดประหยัดพลังงานแต่เมื่อไหร่เราขุดดินแข็งๆเนี่ยเราจะใช้โหมด power กำลังนะฮะในการขุดเพื่อลดการสึกหรอของเครื่องจักรบรรยากาศสวยๆนะฮะหน้างานนะครับฝั่งนั้นก็เริ่มเก็บงานสรุปแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะถ่ายทอดวิดีโอนะฮะให้ได้ดูจนจบงานนะครับผมอันนี้ก็มาชมความเร็วของแคทนะครับปะทะโกเบโก้นะครับแคทเนี่ยจะได้เรื่องของพุ่งกีใหญ่โกเบเนี่ยจะได้ของความเร็วนะครับแต่ก็อยู่ที่ทักษะการขุดนะครับจังหวะของการขุดด้วยนะว่าจะได้เยอะหรือได้น้อยของจำนวนดินนะฮะคนขับนี่เป็นปัจจัยหลักของการขับไมคโครเลยนะครับงานจะเสร็จไวเสร็จช้าอยู่ที่การวางแผนของงานอยู่ที่ประสบการณ์ของคนขับนะครับท่านใดที่สนใจจะขุดสระถมที่ลอกคลองหรืองานขุดครบวงจรนะครับทีมเราพร้อมให้คำปรึกษาและให้บริการท่านนะครับโครงการธนาคารน้ำใต้ดินโครงการน้ำต่างๆที่ไว้ลดสวนนะครับทำสวนเกษตรผสมผสานตามรอยพ่อนะครับก็ติดต่อเรามาได้เลยนะครับ0827511163นะครับหรือติดตามทาง Facebook นะครับเก่งปรีชาเจริญทรัพย์นะครับก็ขอไปนะครับถ้าคำพูดอาจจะไม่สละสลวยหรือว่าไม่คล้องจองก็อยู่ในขั้นตอนการพัฒนานะครับตอนนี้ทำคลิปมาเรื่อยๆให้รับชมนะครับแคทตัวใหม่ล่าสุดนะครับจากค่ายแคทตัวนี้เป็นเครื่องยนต์4 สูบอีกตัวหนึ่งจะเป็นเครื่องยนต์6 สูบนะครับ165 แรงม้าใช้ดีเหมือนกันทั้งคู่นะครับอยู่ที่เราจะเลือกหน้างานหรือว่าสภาพงานของเรานะฮะว่าเราจะเลือกในแบบไหนหรือชอบแบบไหนนะฮะ
ตัวนั้นจะมีตัวชั่งน้ำหนักอยู่ในฟุกีด้วยนะครับ ก็เป็นเทคโนโลยีใหม่นะจากแคทตัวนี้ก็จะเป็นตัวธรรมดานะครับ ไม่มีตัวชั่งน้ำหนักนะฮะเครื่องยนต์4 สูบมูลค่าตอนนี้ของคันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ4,500,000 บาทนะครับถ้าใครสนใจก็สามารถไปสั่งซื้อกับเมโทรแคทได้เลยนะฮะวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับผมสวัสดีครับผม